Ice Age หรือยุคน้ำแข็งไม่ใช่แค่ชื่อภาพยนตร์แอนิเมชันที่มีออกมาหลายต่อหลายภาคแต่ยังเป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์โลกของเราในหลายล้านปีที่ผ่านมาสิ่งมีชีวิตต่างๆรวมถึงมนุษย์ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายในการปรับตัวเพื่ออยู่รอดแต่มนุษย์สมัยนั้นไม่ได้มีเทคโนโลยีหรือเครื่องนุ่งห่มฮีทเทคเสื้อขนเป็ดแผ่นร้อนหรือที่สำคัญก็คือฮีเตอร์ในบ้านอะไรมากมายแบบพวกเราแล้วพวกเขาเอาตัวรอดมาได้ยังไงถ้าทุกคนก็สงสัยเหมือนกันงั้นวันนี้เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะอันดับแรกมาทำความรู้จักกับยุคน้ำแข็งกันก่อนดีกว่าค่ะยุคน้ำแข็งเป็นช่วงเวลาที่โลกเรามีอุณหภูมิที่หนาวเย็นเป็นระยะเวลานานที่ว่าก็คือหลายล้านปีเลยอาจจะเป็น10 ล้านปีเลยก็ได้ซึ่งนำไปสู่การเกิดแผ่นน้ำแข็งและทานน้ำแข็งปกคลุมพื้นผิวบริเวณต่างๆที่เรารู้กันก็คือโลกเราได้ผ่านยุคน้ำแข็งมาแล้วถึง5ยุคหลักๆด้วยกันโดยยุคแรกเกิดขึ้นเมื่อราวๆ 2,000 ล้านปีที่แล้วและกินเวลายาวนานถึง300 ล้านปีส่วนยุคสุดท้ายก็เกิดขึ้นเมื่อราวๆ 2.6 ล้านปีที่แล้วและเอาจริงๆนะคะตอนนี้เราก็ยังคงอยู่ในยุคน้ำแข็งกันค่ะสังเกตได้จากแผ่นน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ได้เลยค่ะแต่แล้วทำไมทั้งโลกถึงไม่ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งล่ะถ้าเป็นยุคน้ำแข็งนั่นก็เพราะว่าพวกเราอยู่ในช่วงผัดเปลี่ยนทานน้ำแข็งค่ะซึ่งในยุคน้ำแข็งมันก็ไม่ได้หนาวตลอดเวลาค่ะแต่ว่ามันจะมีการสลับสับเปลี่ยนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนในช่วงที่อากาศอุ่นขึ้นแผ่นน้ำแข็งและทานน้ำแข็งก็จะละลายซึ่งในภาษาอังกฤษเราจะเรียกช่วงนี้ว่า interglacials และในช่วงที่อากาศหนาวเย็นน้ำแข็งก็จะกลับมาปกคลุมโลกอีกครั้งโดยเราจะเรียกช่วงนี้ว่า glacials ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงอบอุ่นของ interglacial นั่นเองนะคะและ interglacial ครั้งนี้ก็เริ่มมาตั้งแต่ประมาณ 11,000 ปีที่แล้วค่ะในคลิปนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ยุคน้ำแข็งยุคล่าสุดที่มีชื่อเรียกว่า Pleistocene Epoch กันซึ่งยุคนี้ก็อยู่ในช่วงประมาณ 2.6 ล้านปีที่แล้วลากยาวมาจนถึงประมาณ 11,700 ปีที่แล้วค่ะก็คือมีระยะเวลาเป็นล้านปีเลยนะคะโดยในยุคนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นมากมายเราจะยกมาแค่5ข้อหลักๆที่จะมาเกี่ยวกับคลิปนี้กันนะคะข้อแรกเลยอุณหภูมิในยุคนั้นก็หนาวเย็นไปทั่วโลกหนาวกว่าตอนนี้มากๆเลยหนาวกว่าก่อนยุคอุตสาหกรรมจะบูมซะอีกโดยในแถบทานน้ำแข็งเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งปีอยู่ที่-6 องศาเซลเซียสในขณะที่บริเวณอื่นๆที่ไกลทานน้ำแข็งหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณ0 องศาเซลเซียสค่ะโอ้โหทุกคนนึกภาพประเทศไทยเฉลี่ย0 องศาสิคะเรานี่นึกภาพไม่ออกเลยจริงๆซึ่งทำให้เกิดข้อที่2ตามมาค่ะนั่นก็คือมีแผ่นน้ำแข็งปกคลุมบริเวณส่วนใหญ่ของอเมริกาเหนือยุโรปและเอเชียแถมแผ่นน้ำแข็งเหล่านี้ก็หนามากหนาเป็นกิโลเมตรเลยก็คือประมาณ3 กิโลเมตรเลยนะคะถ้านึกภาพแผ่นน้ำแข็งหนา3 กิโลเมตรไม่ออกว่ามันจะขนาดไหนนะคะเอาอย่างนี้ทุกวันนี้ทุกคนเดินไปปากซอยก็ยังไม่ถึง1 กิโลเลยใช่ไหมคะ3 กิโลเมตรเนี่ยก็ราวๆตั้งแต่สยามพารากอนไปจนถึงตึกมหานครเลยค่ะและเจ้าแผ่นน้ำแข็งเหล่านี้ก็ส่งผลต่ออุณหภูมิของโลกระดับน้ำทะเลไปจนถึงภูมิประเทศทั่วโลกเลยเพราะนอกจากแผ่นน้ำแข็งแล้วทานน้ำแข็งก็ยังแผ่ขยายมาตามหุบเขาต่างๆทำให้ภูมิประเทศในยุคนั้นต่างกับยุคนี้มากๆเลยค่ะข้อ3ก็อย่างที่พูดไปแวบๆเมื่อกี้นะคะว่าแผ่นน้ำแข็งนั้นส่งผลต่อระดับน้ำทะเลด้วยนั่นก็เพราะว่าน้ำทั้งหลายมันกลายเป็นน้ำแข็งซะแล้วล่ะค่ะทำให้ระดับน้ำทะเลในยุคนั้นต่ำกว่าปัจจุบันเป็น100 ฟุตเลยถึงขั้นเกิดสะพานข้ามทวีปต่างๆได้เลยทำให้มนุษย์ในยุคเริ่มต้นกับสิ่งมีชีวิตบางประเภทนะคะสามารถอพยพจากเอเชียไปอเมริกาเหนือได้ค่ะข้อ4สิ่งมีชีวิตต่างๆที่สามารถมีชีวิตในยุคนี้ได้บนบกก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ได้มีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้แล้วอย่างเช่นแมมมอธขนยาวแรดขนยาวแมวเขี้ยวดาบและสล็อธยักษ์ส่วนมนุษย์ก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับอาหารการกินที่สามารถหาได้และสภาพแวดล้อมในยุคนั้นค่ะซึ่งนำมาที่ข้อ5ยุคน้ำแข็งนี้ส่งผลต่อการปรับตัวของมนุษย์อย่างแน่นอนค่ะและเราก็กำลังจะไปเจาะข้อสงสัยนี้กันค่ะว่าเขาอยู่ได้ยังไงแต่ก่อนหน้านั้นในยุคนี้ที่ว่ามีมนุษย์เนี่ยคือหมายถึงมนุษย์สายพันธุ์ไหนบ้างหรอเราก็จะไม่ได้พูดชื่อสายพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดที่มีหรอกนะคะเพราะว่าวิวัฒนาการของมนุษย์มันเป็นอะไรที่ซับซ้อน to the max เลยมนุษย์หลายต่อหลายสายพันธุ์มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันค่ะแล้วก็มีการผสมพันธุ์กันย้ายถิ่นฐานกันซึ่งการค้นพบทางโบราณคดีเนี่ยก็ยังมีเพิ่มเข้ามาใหม่อยู่เรื่อยๆแต่ก็เอาเป็นคร่าวๆสัก 3-4 สายพันธุ์ให้พอเห็นภาพก่อนนะคะสายพันธุ์แรกเลยแน่นอนว่าต้องมีพวกเขาค่ะเพราะว่า Homo erectus เนี่ยเป็นมนุษย์พวกแรกที่อพยพจากแอฟริกาไปที่เอเชียและยุโรปพวกเขามีชีวิตอยู่ในช่วงราวๆ2 ล้านถึง 100,000 ปีก่อนค่ะถัดมาก็ Homo neanderthalensis หรือว่า Neanderthals นั่นเอง
โอ้แย่เนเธอร์เทิลส์ญาติใกล้ชิดของพวกเราก็มีชีวิตอยู่ในยุโรปและเอเชียในช่วง 400,000 ถึง 40,000 ปีก่อนด้วยเช่นกันพวกเขามีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับเซเปียนทั้งยังได้พบปะกันมาแล้วด้วยเนียนเดอร์เทิลเองก็มีวิธีการปรับตัวเข้ากับอากาศที่หนาวเย็นค่ะลำดับ 3 ก็คือเดนิสโซวันซึ่งเป็นทั้งบรรพบุรุษและญาติของเราที่นักโบราณคดีเองก็มีข้อมูลเกี่ยวกับพวกเขาน้อยมากเหลือเกินแต่ก็แน่ชัดค่ะว่าพวกเขามีชีวิตอยู่ในช่วงนั้นและสุดท้ายเลยก็คือโฮโมเซเปียนหรือก็คือพวกเรานั่นเองค่ะซึ่งอพยพออกมาจากแอฟริกาเมื่อราวๆ 300,000 ถึง 200,000 ปีที่แล้วเดินทางมาตั้งถิ่นฐานไปทั่วทั้งยุโรปและเอเชียและเป็นมนุษย์สายพันธุ์เดียวที่มีชีวิตเหลือรอดจากยุคน้ำแข็งค่ะโดยเพื่อจะเอาชีวิตรอดจากยุคน้ำแข็งได้แน่นอนว่ามนุษย์ก็ต้องมีการปรับตัวในหลายๆด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายพฤติกรรมนวัตกรรมหรือวัฒนธรรมซึ่งการปรับตัวเหล่านี้ก็เป็นการปรับภาคบังคับเพื่อให้มนุษย์ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายเราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างข้อแรกการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เมื่อเวลาผ่านไปมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อากาศหนาวจัดก็เริ่มมีการปรับตัวให้ทนทานต่ออากาศแบบนั้นเช่นขนาดและรูปร่างที่เปลี่ยนไปเพื่อที่จะกักเก็บความร้อนไว้ในตัวให้ได้มากที่สุดผมและขนก็มีมากขึ้นเพื่อป้องกันรังสี UV ที่ดวงอาทิตย์ส่องมาในพื้นที่ที่อากาศหนาวจัดๆและไม่ค่อยมีแดดมนุษย์ก็มีการปรับสีผิวไม่ใช่แบบจิ้งจกนะคะคือมนุษย์เราไม่สามารถเปลี่ยนสีผิวได้ในช่วงไม่กี่นาทีแบบจิ้งจกแต่ว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงในระยะเวลาหมื่นปีแสนปีโดยที่สีผิวที่อ่อนลงเนี่ยก็เพื่อที่จะสามารถรับวิตามินดีจากแสงแดดในบริเวณที่ไม่ค่อยมีแดดได้มากขึ้นค่ะข้อ 2 นวัตกรรมก็เปลี่ยนไปเช่นกันค่ะอย่างการหาเสื้อผ้าและสถานที่พักอาศัยที่เหมาะกับสภาพอากาศมนุษย์ในยุคน้ำแข็งนั้นก็มีความสามารถที่จะผลิตหรือว่าดัดแปลงหนังของสัตว์ได้แล้วและนวัตกรรมเหล่านี้ก็สามารถปกป้องพวกเขาจากอากาศหนาวจัดภายนอกได้ด้วยการนำมาทำเป็น2 อย่างนี้ค่ะ 1. ก็คือเครื่องนุ่งห่มซึ่งในยุคนั้นเขามีเข็มเย็บผ้าที่ทำจากกระดูกสัตว์กันแล้วนะจ๊ะโดยเป็นเข็มที่มีปลายข้างหนึ่งแหลมอีกข้างหนึ่งก็เป็นรูเพื่อรอยได้และการประดิษฐ์เข็มเย็บผ้าเนี่ยก็นำพวกเขาไปสู่อะไรหลายๆอย่างแบบเปิดทางเลยอย่างการทำเสื้อผ้าหนังสัตว์นั่นเองและเช่นเดียวกับสมัยนี้ที่เราใส่เสื้อผ้ากันหลายๆชั้นเวลาเราไปเจออากาศหนาวมนุษย์ในยุคน้ำแข็งก็ทำเหมือนกันค่ะโดยพวกเขาจะเลือกหนังสัตว์ชนิดต่างๆมาใส่ทีละชั้นไม่ว่าจะเป็นหนังจิ้งจอกขาวหนังกวางเรนเดียร์หนังกระต่ายป่าหรือแม้แต่หนังนกสิ่งต่อมาที่พวกเขานำหนังสัตว์มาทำก็คือที่อยู่อาศัยค่ะซึ่งอันนี้อาจจะฟังแล้วแปลกๆหน่อยนะคะแต่ว่ามีการค้นพบบ้านที่ทำจากกระดูกแมมมอธและตบด้วยหนังสัตว์หลายหลังด้วยกันค่ะทั้งเล็กทั้งใหญ่เลยซึ่งถึงแม้จะใช้เวลาสร้างนานแต่จากขนาดเราก็รู้ได้เลยค่ะว่ามนุษย์โบราณที่สร้างไว้เนี่ยต้องการให้มันมั่นคงและป้องกันอากาศหนาวได้โดยหลังที่ใหญ่ที่สุดที่ถูกค้นพบที่ประเทศรัสเซียเนี่ยก็มีอายุถึง 25,000 ปีด้วยกันและสร้างจากแมมมอธทั้งหมดถึง60 ตัวว้าวก็คืออาจจะเป็นการล่าแมมมอธมาทำหรือไม่ก็เก็บกินซากแมมมอธก็ได้ค่ะนอกจากบ้านแมมมอธแล้วก็ยังมีการใช้เพิงหินเป็นที่อยู่อาศัยแต่ว่าไม่ใช่แบบถ้ำแบบมนุษย์ถ้ำอะไรอย่างนี้นะคะแต่เป็นแค่เพิงหินค่ะซึ่งแค่นั้นมันจะไปป้องกันอากาศหนาวได้ยังไงจริงไหมคะก็เลยมีการนำหนังสัตว์ขนาดใหญ่มาแขวนเป็นม่านกำบังระหว่างพวกเขาและลมหนาวด้านนอกแค่นี้ก็สามารถเอาชีวิตรอดในยุคน้ำแข็งได้แล้วค่ะนอกจากนี้มนุษย์ก็รู้จักกับไฟแล้วนะคะในตอนนั้นซึ่งอย่างที่เรารู้กันค่ะว่าการผิงไฟเนี่ยมันอุ่นแค่ไหนแถมยังสามารถใช้ป้องกันสัตว์ร้ายที่จะเข้ามาและสามารถใช้ประกอบอาหารได้ด้วยซึ่งพูดถึงอาหารแล้วแน่นอนว่ามนุษย์ในยุคนั้นก็ยังคงเป็นนักล่าอยู่นะคะมีการนำวัสดุธรรมชาติอย่างไม้หรือหินมาดัดแปลงเป็นอาวุธโดยสัตว์ที่พวกเขาล่าเนี่ยก็จะเป็นพวกสัตว์ใหญ่อย่างแมมมอธไบซันหรือว่ากวางเรนเดียร์เพราะว่าล่าทีเนี่ยมันเก็บกินได้นานเนาะและในขณะเดียวกันก็มีการเก็บผลหมากรากไม้อย่างเบอร์รี่หรือว่าถั่วมายังชีพด้วยค่ะเปลี่ยนขนาดนี้แน่นอนค่ะว่าข้อ 3 วัฒนธรรมก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยค่ะซึ่งมนุษย์เป็นสัตว์สังคมอยู่รวมกันเป็นหมู่คณะก็ทำให้เกิดการช่วยเหลือเกื้อกูลและแลกเปลี่ยนสิ่งของกันการร่วมมือกันเนี่ยแหละที่เป็นสิ่งสำคัญในการมีชีวิตรอดเพราะหากพวกเขาร่วมมือกันพวกเขาก็จะสามารถล่าสัตว์ใหญ่ๆได้สามารถแบ่งปันอาหารกันได้และสามารถปกป้องพวกพ้องจากนักล่าอื่นๆได้ด้วยค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการแบ่งปันความรู้ในการล่าสัตว์การเดินทางและการรักษาพยาบาลกันในหมู่มนุษย์จากรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นความรู้เหล่านี้ก็ทำให้มนุษย์สามารถปรับเปลี่ยนและเอาตัวรอดในยุคน้ำแข็งได้ค่ะและข้อสุดท้ายเลยก็คือเปลี่ยนให้มันสุดขั้วไปเลยก็คือเปลี่ยนที่ยีนกันไปเลยสิคะ
อย่างเช่นยีนที่เกี่ยวข้องกับการเผาผลาญพลังงานซึ่งยีนนี้ก็จะอาจมีวิวัฒนาการเพื่อที่จะสามารถให้เจ้าของร่างกายและสายพันธุ์อยู่รอดกับลักษณะการกินและการใช้พลังงานในยุคน้ำแข็งแต่อย่างไรก็ตามจากที่เราได้ไปหาข้อมูลมาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางยีนเนี่ยมันลึกและมันกว้างมากเพราะช่วงนั้นมนุษย์มีการย้ายถิ่นฐานกันบ่อยมากเดี๋ยวยีนที่พบจากตรงนี้ในช่วงปีนี้ก็ไปโผล่ในช่วงโน้นคนละช่วงเวลากันแถมยังมีการผสมพันธุ์กันยุ่งเหยิงไปหมดก็คือเอาเป็นว่าเราไม่สามารถบอกได้แน่ชัดนะคะว่าที่ยีนของพวกเราเป็นแบบนี้เพราะบรรพบุรุษเราผ่านยุคน้ำแข็งมาหรือเปล่ามันไม่มีใครฟันธงได้ 100% ค่ะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ากว่าจะผ่านยุคน้ำแข็งไปได้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยกลับกันมันยากและซับซ้อนมากต้องเปลี่ยนทั้งร่างกายทั้งพฤติกรรมนวัตกรรมวิธีการกินอยู่เปลี่ยนยันยีนเลยแต่นั่นแหละก็เป็นสิ่งที่นำพาพวกเราชาวเซเปียนมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะส่วนถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูแล้วก็กดติดตามเพื่อไปหาคำตอบเรื่องอื่นๆด้วยกันต่อนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ